วัสดีท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะกันอีกครั้งครับในวันนี้เป็นหญ้าเทียมนะครับหญ้าตีนเป็ดเป็นวัสดุตกแต่งที่สวยงามนะครับผมเนี่ยครับเป็นแผงหญ้าตีนเป็ดเนี่ยครับผมจะมาทำงานตกแต่งบ้านกันนะครับผมเป็นวัสดุสวยงามครับเป็นวัสดุอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้ด้วยนะครับตัวนี้ครับผมเนี่ยครับเป็นใบแผงหญ้าพลาสติกนะครับผมเนี่ยครับ